วัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาทำอาหารกันนะคะเอามาทำไปเรื่อยๆนะให้ทายนะคะว่าวันนี้เราจะทำอะไรนะตีไข่แล้วก็ข้างในก็คือวุ้นเส้นนะคะต้มวุ้นเส้นเอาไว้คนเลยนะคะเสร็จแล้วก็เอาวุ้นเส้นขึ้นนะคะเอาวุ้นเส้นขึ้นไปเรื่อยๆค่ะเสร็จแล้วค่ะแล้วเราก็เอาไปล้างค่ะแล้วเราก็มาตั้งอีกนะคะโอ้ยหม้อจะไหม้ลืมอะไรนะอ๋อลืมน้ำมันต้องก็ไปเอาน้ำมันก่อนนี่ค่ะน้ำมันสุกนะคะผัดทอดอร่อยสุขใจด้วยมีอัดเสียงไปก็ต้องพูดไปนะคะแล้วก็ทำกับข้าวด้วย มี EP 2นะคะอันนี้คือ EP แรกนะแล้วก็ใส่ไข่ลงไปนะคะแล้วก็ตีให้เข้ากันเลยนะคะตีให้เข้ากันไปแล้วก็คนเลไปเรื่อยๆค่ะขอโทษนะคะที่ยังไม่ได้แต่งหน้าเพราะว่าหิวข้าวค่ะหิวก็เลยค่อยไปแต่งค่ะไปเลยนะคนไปเรื่อยๆนะไปเรื่อยๆนะคนให้มันคลุกเคล้าให้เข้ากันไปเลยนะคนไปเลยนะ